สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังข้าวโอ๊ตโฮลวีตนะคะแล้วก็มีธัญพืชด้านบนนะคะความนุ่มนะคะนุ่มแบบนี้เลยนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะในชามนะคะคือข้าวโอ๊ตนะคะจะใช้โอ๊ตธรรมดาหรือโอ๊ตแบบสุกเร็วก็ได้นะคะจากนั้นนะคะเราจะเทนมเดือดนะคะลงในโอ๊ตค่ะเมื่อเทนมเดือดลงในโอ๊ตแล้วนะคะคนให้เข้ากันค่ะจากนั้นนะคะเราจะตั้งทิ้งเอาไว้จนเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องค่ะในอ่างผสมนะคะใส่โอ๊ตที่เราแช่นมเดือดเอาไว้ลงไปค่ะจะต้องเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องดีก่อนนำมาใช้นะคะเกลือค่ะน้ำตาลทรายผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะไข่ไก่เราจะใช้25 กรัมนะคะหรือประมาณครึ่งฟองค่ะตีไข่ให้เข้ากันค่ะเมื่อตีไข่เข้ากันดีแล้วนะคะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งค่ะหรือประมาณ25 กรัมค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะยีสต์ค่ะแป้งทำขนมปังค่ะแป้งโฮลวีตค่ะโฮลวีตเปิ้ลใช้แบบละเอียดนะคะผสมหรือนวดจนเข้ากันดีค่ะสามารถใช้เครื่องนวดแป้งโดในการนวดแป้งได้นะคะเมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะใส่เนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะแป้งจะหายแฉะนะคะและโดจะเนียนนุ่มนะคะจากนั้นเราจะนวดจนโดเนียนและขึ้นฟิล์มเลยค่ะใช้เวลาในการนวดประมาณ 15-20 นาทีนะคะตอนนี้นะคะก็นวดจนทุกอย่างรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วก็แป้งร่อนออกจากโถดีแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะรวบโดให้เป็นก้อนนะคะเราพักแป้งค่ะระยะเวลาพักแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาแบ่งนะคะเราจะแบ่งเป็น6 ก้อนนะคะเราจะแบ่งนะคะก้อนละประมาณ54-55 กรัมนะคะเมื่อเราแบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไล่ลงค่ะจากนั้นครึ่งให้เป็นก้อนกลมค่ะจะทำเป็นทรงกลมหรือทรงรีก็ได้นะคะหรือจะใส่ไส้ก็ได้เมื่อครึ่งแป้งเป็นก้อนกลมเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเอามาคลุกกับธัญพืชนะคะธัญพืชที่จะใช้เป็นธัญพืชอะไรก็ได้นะคะผสมกันค่ะเอาโดนะคะจุ่มน้ำค่ะจุ่มให้ทั่วๆเลยนะคะเมื่อจุ่มน้ำเสร็จแล้วนะคะจุ่มธัญพืชค่ะจุ่มให้ทั่วๆเลยจะได้แบบนี้นะคะจากนั้นวางเรียงบนถาดอบค่ะเมื่อขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วทั้ง6 ชิ้นนะคะจากนั้นพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยค่ะเมื่อพักแป้งใกล้ครบเวลาให้เตรียมวอร์มเตาอบเพื่อเตรียมอบได้เลยค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะขนมปังพองขึ้นมาสวยมากเลยลูกโตเลยนะคะเตาอบเปิ้ลวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราสามารถนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยลูกโตน่าทานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะรอจนขนมปังเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่จะจัดเก็บค่ะนุ่มมากๆนะคะแล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะด้านในนะคะเป็นข้าวโอ๊ตโฮลวีตที่นุ่มฟูเบามากๆค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ